ความสำเร็จของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ครับหน้าหนาใจดำนี่คือปรัชญาของนักรบในการเอาชนะทุกสมรภูมิในชีวิตคนที่มีหน้าหนาใจดำชีวิตที่ประสบความสำเร็จคือชีวิตที่เข้าใจและได้เดินตามเส้นทางของตนไม่ใช่การใช้ชีวิตเพื่อตอบสนองความคาดหวังของผู้อื่นนี่คือคำนิยามที่คุณชินหนิงชูได้เขียนลงไปในหนังสือเล่มนี้ครับหากอยากประสบความสำเร็จคำตอบอาจอยู่ในปรัชญานี้ในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาหาคำตอบแห่งความสำเร็จจากนักรบผ่านปรัชญาหน้าหนาใจดำ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระศาสตร์หน้าหนาใจดำ Thick Face Black Heart ในเอพิโซดนี้เราจะพูดถึงปรัชญาด้านมืดของมนุษย์กันอีกครั้งหนึ่งครับอะไรคือหน้าหนาอะไรคือใจดำตรงนี้ผมจะพยายามทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจก่อนว่าทำไมผมถึงเรียกว่ามันเป็นศาสตร์มืดและทำไมมันถึงมีความจำเป็นมากกับทุกความสำเร็จในชีวิตหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือของคุณชินหนิงชูครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยได้ทำใน Philosophy ในพาร์ทนี้ผมจะมาขยายความเพิ่มให้คุณผู้ฟังเข้าใจถึงสิ่งนี้ศาสตร์หน้าหนาใจดำคือปรัชญาของนักรบครับมันเป็นปรัชญาเพื่อเอาชนะความท้าทายทุกอย่างในชีวิตเมื่อคุณปิดบังเจตจำนงของคุณจากผู้อื่นนั่นคือหนาเมื่อคุณบังคับให้ผู้อื่นรับเจตจำนงของคุณนั่นคือดำนี่คือสิ่งที่คุณชินหนิงชูเขาอธิบายไว้ครับตรงนี้แหละครับผมจะอธิบายให้คุณผู้ฟังเข้าใจเลยหน้าหนาคือการปิดกั้นคำวิพากษ์วิจารณ์คือการยึดมั่นในคุณธรรมของตัวเองโดยไม่ปล่อยให้สิ่งที่ไม่สำคัญเข้ามาครอบงำส่วนใจดำก็คือความสามารถในการทำในสิ่งที่ขัดแย้งกับความรู้สึกของคนอื่นแต่หากคุณมองว่ามันคือสิ่งที่ต้องทำคุณก็จะทำนี่คือใจดำหน้าหนาใจดำสำคัญขนาดไหนมันสำคัญถึงขนาดที่ว่าหากคุณใช้สิ่งนี้ไม่เป็นคุณจะกลายเป็นลูเซอร์ในชีวิตเลยครับคุณจะกลายเป็นไอ้ขี้แพ้ได้เลยเพราะอะไรชีวิตที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณผู้ฟังจะมีนิยามอะไรก็ตามแต่มันคือชีวิตที่ดำเนินไปด้วยความเข้าใจและเดินตามเส้นทางของตัวเองมันไม่ใช่ชีวิตในการตอบสนองความปรารถนาหรือความคาดหวังของผู้อื่นนี่คือความสำเร็จครับฉะนั้นหากคุณเอนอ่อนทุกคำวิพากษ์วิจารณ์คุณไม่กล้าทำสิ่งที่คุณต้องทำเพราะคุณปล่อยให้ความคิดของผู้อื่นเข้ามาครอบงำชีวิตที่ประสบความสำเร็จก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงครับนี่แหละครับคือเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมหน้าหนาใจดำถึงเป็นปรัชญาที่เราจะต้องเรียนรู้คุณชินหนิงชูเขาบอกเลยว่านี่คือด้านมืดของการเป็นมนุษย์แต่ถ้าคุณใช้ด้านมืดนี้ไม่เป็นคุณจะไม่สามารถประสบความสำเร็จกับเรื่องอะไรได้เลยและผู้เขียนท่านนี้ครับเธอได้รับเกียรติให้เป็นผู้หญิงแห่งปีโดย Women of the World ซึ่งเป็นองค์กรระดับนานาชาติต้นฉบับของหนังสือเล่มนี้มาจากทฤษฎีหนึ่งชื่อว่าThick Black Theory ครับของลีจองวูซึ่งตรงนี้คุณชินหนิงชูได้เอามาอธิบายให้เข้ากับบริบทชีวิตจริงเอาละครับหลังจากนี้เราจะมาเรียนรู้ศาสตร์มืดแห่งความสำเร็จกันวงเล็บแต่มันก็คือความจริงในชีวิตเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ Thick Face Black Heart ครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ถูกพูดถึงแล้วก็สต็อกเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอครับเล่มนี้เอาล่ะครับเรามาเริ่มกันตรงนี้ก่อนหากเราต้องการฝึกฝนให้ตัวเองมีปรัชญาหน้าหนาใจดำในชีวิตต้องเริ่มอย่างไรล่ะต้องรู้อะไรบ้างเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ใช้ไปในทางที่ผิดก่อนอื่นเลยครับผมจะให้คุณผู้ฟังมาขยายความเรื่องของความสำเร็จของตัวเองกันผมเชื่อว่าทุกท่านได้ยินเรื่องความสำเร็จชีวิตที่ประสบความสำเร็จมาแล้วนับไม่ถ้วนแต่ผมว่านิยามหนึ่งที่เขาอธิบายได้ชัดมากเลยก็คือความสำเร็จคุณจะเป็นเงินก็ได้ความสำเร็จของคุณจะเป็นแค่ความสุขหรือการมีชื่อเสียงมีธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงโลกอะไรก็ได้แต่ขอแค่อย่างเดียวครับความสำเร็จที่คุณได้ตั้งเอาไว้มันต้องเป็นชีวิตที่คุณดำเนินด้วยความเข้าใจและเจตจำนงของตัวเองไม่ใช่ความสำเร็จที่คุณตั้งเอาไว้เพื่อตอบสนองความคาดหวังของคนอื่นนี่แหละครับคือความสำเร็จที่แท้จริงผมอยากให้คุณผู้ฟังค้นหาความสำเร็จของตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ก่อนทีนี้ผมจะถือว่าคุณผู้ฟังได้เจอนิยามความสำเร็จของตัวเองแล้วหลังจากนี้ผมจะ
ให้คุณผู้ฟังเริ่มเข้าสู่โหมดหน้าหนาใจดำหน้าหนาเปรียบเสมือนโล่กำบังในการมีชีวิตเราจะมาพิจารณาแนวคิดของชาวตะวันออกกันครับก็คือบ้านเราฝั่งเอเชียนั่นเองสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวขัดขวางความสำเร็จของคนเอเชียก็คือการกลัวคำวิพากษ์วิจารณ์ครับบางท่านอาจจะเป็นเรื่องเล็กแต่บางท่านอาจจะเป็นเรื่องใหญ่มากหากถูกความคิดเห็นของใครก็ตามมาบั่นทอนแรงบันดาลใจคนคนนั้นอาจจะไม่กล้าทำอะไรต่อเลยทีนี้หากคุณมีหน้าหนาคุณจะกำจัดปัญหานี้ออกไปได้วิธีที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับคุณและปฏิบัติต่อคุณบางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ชาวเอเชียส่วนใหญ่มีความกังวลเรื่องนี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนอื่นจะต้องแสดงความเคารพต่อศักดิ์ศรีส่วนตนของพวกเขาแต่ก็หลายครั้งเช่นกันที่คำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นทำให้ตัวเราหรือคนคนนั้นสงสัยในตัวเองคนหน้าหนาจะมีความสามารถในการละทิ้งความสงสัยในตัวเองครับหากคุณต้องการประสบความสำเร็จการเชื่อมั่นในตัวเองเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากและถ้าคุณไม่มีหน้าหนาคุณจะเปิดรับทุกคำวิพากษ์วิจารณ์เลยการรับฟังผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ก็จริงอยู่ที่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคำวิพากษ์วิจารณ์ที่เราจะต้องฟังบางครั้งมันอาจจะมาในรูปแบบคำดูถูกด้วยซ้ำคุณถึงต้องมีหน้าหนานั่นเองคนที่มีหน้าหนาและฝึกความหน้าหนามาดีเขาจะไม่ยอมรับข้อจำกัดใดๆก็ตามที่เรามักจะกำหนดให้กับตัวเองเขาจะไม่สงสัยในความสามารถหรือคุณค่าของเขาในสายตาของผู้อื่นและคุณชินหนิงชูเขาก็ได้อธิบายเพิ่มคนหน้าหนาในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่กล้าแสดงออกหรือก้าวร้าวครับตรงกันข้ามเลยเขาอาจจะเป็นคนถ่อมตัวและอ่อนน้อมความหน้าหนาจึงเป็นความสามารถในการเปิดรับสิ่งที่สถานการณ์เรียกร้องโดยไม่คำนึงเลยว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรแสดงว่าคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเป็นคนที่เชื่อมั่นในปณิธานวิสัยทัศน์เขาคือคนหน้าหนาครับฉะนั้นคำว่าหน้าหนาไม่ใช่คำในทางลบมันเป็นสิ่งจำเป็นด้วยซ้ำผมจะนำนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังครับหานซินครับหานซินคือหนึ่งในนักรบที่ก่อร่างราชวงศ์ฮั่นในยุคนั้นขึ้นมามีนิทานเรื่องหนึ่งเล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งครับเมื่อหานซินกำลังเดินไปตามถนนในเมืองของเขาถูกชายสองคนที่ได้ยินชื่อเสียงเกี่ยวกับทักษะหยุดไว้ชายสองคนท้าให้เขาต่อสู้จนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งเพื่อที่จะวัดความสามารถใช่ไหมครับฮันซินก็พยายามปฏิเสธคำท้าครับแต่ชายทั้งสองก็ไม่ยอมให้เขาเดินผ่านไปสักทีพวกเขายืนกรานว่าจะต้องสู้หรือไม่ก็ต้องคลานเหมือนสุนัขลอดขาเขาทั้งสองไปรู้ไหมครับฮันซินเลือกทางไหนเขาเลือกที่จะคลานลอดวางขาชายสองคนนั้นเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขารู้ว่าต่อให้คนอื่นจะมองเขาอย่างไรมันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญหากเขาจะไปสู้กับอันธพาลสองคนนี้มันก็ไม่ต่างจากการที่เอาทักษะที่ฝึกฝนมาแทบตายไปใช้อย่างเปล่าประโยชน์เขายอมคลานลอดวางขาดีกว่าทีนี้เรื่องราวของความคลี่คลาดของเขาก็ถูกแพร่สะพัดไปทั่วแต่ถึงอย่างไรก็ตามหันซินก็ไม่เคยพูดแก้ตัวหรือให้คำอธิบายใดๆเกี่ยวกับการกระทำของเขานะครับและต่อมาหานซินก็ได้กลายเป็นหนึ่งในนักรบที่น่าเกรงขามและกล้าหาญมากที่สุดเพราะเขาเอาความรู้ความสามารถในการทำศึกไปใช้กับสงครามเพื่อกอบกู้บ้านเมืองเขาได้กลายเป็นผู้กอบกู้ราชวงศ์เป็นที่เรียบร้อยนิทานเรื่องนี้สอนให้เราดูว่าสำหรับหานซินแล้วนักเลงไร้การศึกษาสองคนไม่ได้ทำให้เขาเกรงกลัวแม้แต่น้อยมันก็แค่พวกศัตรูที่ไม่คู่ควรในหัวใจของเขารู้ว่าตัวเองเป็นนักรบที่กล้าหาญและเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปแสดงออกหากยังไม่ถึงเวลานี่แหละครับคือโล่กำบังที่เราจะเรียกกันว่าหน้าหนาทีนี้คุณผู้ฟังได้เข้าใจปรัชญาส่วนของหน้าหนาส่วนที่2ก็คือใจดำครับหน้าหนาใจดำเปรียบเสมือนเหรียญหนึ่งที่มี2ด้านและจะต้องอยู่ด้วยกันขาดอันใดอันหนึ่งไปไม่ได้ใจดำเปรียบเสมือนหอกครับหน้าหนาคือโล่กำบังคุณจะไปรบคุณต้องมีโล่และก็ต้องมีอาวุธผมจะแทนด้วยหอกนะครับใจดำคือความสามารถในการลงมือกระทำโดยไม่คำนึงว่าผลที่ตามมาจะส่งผลกระทบต่อผู้อื่นอย่างไรพูดง่ายๆก็คือใจดำส่วนหนึ่งมันคือความโหดเหี้ยมครับแต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไปผมจะเล่านิทานเรื่องหนึ่งจากวรรณกรรมสามก๊กให้คุณผู้ฟังนะครับพออ่านถึงใจดำทำให้ผมนึกถึงหลักของการทำสงครามในวรรณกรรมสามก๊กครับมีหลายครั้งที่แม่ทัพต้องตัดสินใจให้ทหารไปตายครับไปตายเพราะถ้าเขาไม่ส่งทหารกองนี้ไปกองกำลังพิเศษที่จะทำการยึดพื้นที่ก็จะไม่สามารถทำได้คุณผู้ฟังลองคิดดูว่าสมมุติคุณเป็นแม่ทัพแล้วคุณรู้แน่ๆว่าถ้าคุณส่งทหารชุดนี้ไปเขาจะต้องตายแน่ๆแต่ถ้าคุณไม่ส่งเขาไปคุณจะทำอะไรกับอีกฝ่ายไม่ได้เลยคุณอาจจะแพ้สงครามด้วย
เป็นคุณจะตัดสินใจอย่างไรครับนี่แหละครับคือใจดำมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายแต่บางครั้งคุณอาจจำเป็นต้องกระทำในสิ่งที่เกิดความสูญเสียก่อนเพื่อที่จะเอาความสำเร็จในภายหลังมันจะมีกลยุทธ์หนึ่งในตำราพิชัยสงคราม36กลยุทธ์ชื่อว่าหลี่ตายแทนเถาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่บางครั้งต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายไปจนถึงชีวิตครับทุกอย่างมีอะไรที่ต้องแลกคุณถึงต้องเข้าใจคำว่าใจดำในที่นี้นั่นเองกับอีกส่วนหนึ่งที่คุณชินหนิงชูเปรียบเปยเรื่องของใจดำครับผมว่าเขาเปรียบเปยได้ชัดมากหมอครับการเริ่มต้นของแพทย์สมัยใหม่ในสมัยนี้การผ่าตัดอะไรก็จะมียาสลบใช่ไหมครับแต่คุณผู้ฟังลองคิดดูว่าในยุคก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมีนวัตกรรมทางการแพทย์เขาไม่มียาสลบแล้วถ้าเขาต้องผ่าตัดมันจะเกิดอะไรขึ้นครับคนไข้น่าจะร้องโหยหวนใช่ไหมครับในตอนนั้นครับศัลยแพทย์ผ่าตัดเขาไม่สามารถให้ยาสลบกับคนไข้ได้เพราะการแพทย์นวัตกรรมทางการแพทย์ยังไม่สูงมากพอแพทย์จะต้องผ่าตัดได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำโดยที่ไม่สนใจเสียงกรีดร้องและคำวิงวอนคนไข้ของเขาหากคุณผู้ฟังเป็นแพทย์อยู่ในตอนนั้นคุณต้องผ่าตัดแล้วไม่มียาสลบแน่นอนว่าคนไข้ร้องโหยหวนแน่ๆร้องจนถึงขนาดที่ว่าอาจจะบอกให้คุณหยุดได้แล้วแต่ถ้าคุณหยุดและคุณลังเลเท่านั้นแหละครับการผ่าตัดอาจจะไม่ประสบความสำเร็จคุณอาจจะตัดสินใจพลาดหรือคุณอาจจะล้มเลิกกลางคันแล้วคนไข้คนนั้นอาจจะต้องเสียชีวิตมันทำให้ผมเห็นเลยว่าคำว่าใจดำในที่นี้คือการทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความมุ่งมั่นโดยไม่สนใจว่าผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรหากมันจำเป็นต้องทำก็อย่าได้ลังเลเขาเลยเขียนต่อเลยว่าในการผ่าตัดในครั้งนั้นแพทย์จะต้องใจแข็งและตัดความรู้สึกทางอารมณ์ออกจากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ได้หรือแม้แต่ในชีวิตการทำงานคุณผู้ฟังเองอาจจะเคยเจอหัวหน้าหรือผู้นำที่ใจดำมากเลยแต่ถ้าเราลองวิเคราะห์กันดูลึกๆทำไมผู้นำหลายคนถึงมีเล่ห์เหลี่ยมกันเยอะมากเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับผู้ประกอบการหรือผู้นำต้องสามารถตัดสินใจเกี่ยวกับการดำเนินงานที่ไม่ก่อให้เกิดผลกำไรถ้าเขาทำไม่ได้บริษัททั้งบริษัทก็จะล้มเหลวผลลัพธ์สุดท้ายของความเห็นอกเห็นใจมากจนเกินไปอาจจะทำให้ต้องปิดกิจการทั้งหมดและพนักงานทุกคนก็จะต้องตกงานฉะนั้นคนใจดำจะอยู่เหนือความเห็นอกเห็นใจแบบคิดสั้นๆพวกเขาจะมุ่งความสนใจไปยังเป้าหมายของเขาและไม่สนว่าจะต้องสูญเสียอะไรครับฉะนั้นคำว่าใจดำจึงเป็นอีกปรัชญาหนึ่งที่คุณจะต้องมีสำหรับความสำเร็จคุณต้องกล้าที่จะล้มเหลวในบางครั้งการพยายามลงมือทำอย่างมีประสิทธิภาพมักหมายถึงรวมถึงความเสี่ยงในการล้มเหลวด้วยเช่นกันเอาละครับคุณผู้ฟังได้ฟังบทสรุปของหน้าหนาใจดำไปแล้วหากเรามาลองวิเคราะห์กันครับมันคือ2ด้านของเหรียญเดียวกันเลยเมื่อเรามีความแข็งแกร่งของหน้าหนาเราจะสามารถไม่สนใจคำวิจารณ์และความไม่พอใจของคนส่วนใหญ่ได้เมื่อเรามีใจดำเราจะสามารถทำสิ่งที่ควรทำอย่างกล้าหาญโดยไร้ซึ่งความลังเลทีนี้คุณผู้ฟังยังจำตอนแรกที่ผมบอกได้ไหมครับหน้าหนาใจดำมันคือศาสตร์มืดคำว่าศาสตร์มืดในที่นี้คุณจะเอาไปใช้ในทางที่ผิดคุณธรรมหรือใช้ในทางที่มีคุณธรรมก็ได้คุณจินหนิงชูเขาได้แบ่งออกมาเป็น3ระยะในชีวิตนี้คุณจะเจอคนที่ใช้หน้าหนาใจดำแน่ๆครับไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามระยะที่1คนที่ใช้ระยะที่1ก็คือคนที่จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นระยะนี้คือการใช้หน้าหนาใจดำที่ไร้คุณธรรมที่สุดเหี้ยมโหดที่สุดและคุณไม่ควรทำด้วยเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับหน้าหนาใจดำในระดับที่หยาบที่สุดไม่มีความหมายเชิงศีลธรรมอะไรทั้งนั้นประมาณว่าถ้าผมต้องการจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรผมไม่สนเลยว่าผมจะไปทำให้ใครเดือดร้อนบ้างผมจะไปเอาเปรียบผมจะไปโกงใครบ้างผมไม่สนผมจะเอาความสำเร็จนั้นมาให้ได้ระยะที่1คุณจะเจอคนประเภทนี้ค่อนข้างเยอะครับแต่ความจริงก็คือก็ยังมีคนที่ได้รับผลประโยชน์จากการใช้หน้าหนาใจดำระยะที่1ตั้งแต่สมัยโบราณมาจนถึงปัจจุบันครับมีตัวอย่างมากมายของคนที่ได้รับผลประโยชน์จากการใช้ระยะที่1ของหน้าหนาใจดำแต่คนที่ใช้ระดับนี้อาจจะชนะด้วยการช่อโกงเอารัดเอาเปรียบทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนแต่ถึงอย่างไรก็ตามหากมองเกมระยะสั้นมันเหมือนจะดีแต่ระยะยาวครับเขาจะเห็นปัญหาที่มันตามมาระยะที่1เขาอาจจะเจอชัยชนะก็ได้แต่ชัยชนะแบบนี้มันจะไม่หอมหวานในระยะยาวชัยชนะจากหน้าหนาใจดำระยะที่1จะถูกแปรเปลี่ยนเป็นหายนะในทันทีทันใดไม่มีข้อยกเว้นด้วยค
คุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอกรณีศึกษาที่ว่าคนคนหนึ่งประสบความสำเร็จแต่มารู้อีกทีเขาฉ้อโกงมาเขาเอาเปรียบผู้อื่นเขาทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเขาเป็นผู้นำที่ไม่เคยสนใจชีวิตความเป็นอยู่ของพนักงานเลยอีกหน่อยความสำเร็จที่เขาได้ครอบครองมันก็จะกลับมาทิ่มแทงเขาเองฉะนั้นคุณจะใช้ระยะที่1หรือไม่ลองชั่งใจดูครับแต่ถ้าบอกให้ผมพูดง่ายๆก็คือไม่ได้คุ้มเลยทีนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่ระยะที่2ระยะที่2คือการทบทวนตัวเองครับพูดง่ายๆก็คือในระยะแรกเป็นการใช้หน้าหนาใจดำที่ผิดศีลธรรมมากใช้แบบไม่คิดเลยระยะที่2ก็คือลังเลที่จะใช้ไม่รู้ว่าควรจะใช้ดีหรือเปล่ารู้ว่าตัวเองมีหน้าหนาใจดำอยู่ในตัวแต่ลังเลตรงนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะอธิบายก็คือภายใต้ระยะแรกมีแก่นแท้ที่ลึกซึ้งกว่าหน้าหนาใจดำบางคนใช้หน้าหนาใจดำและพบว่ามันน่ารังเกียจรู้สึกว่าไม่อยากใช้พอจะใช้ก็รู้สึกลังเลมันจะมีทั้งกับดักแล้วก็ประโยชน์ครับสำหรับระยะที่2สมมุติว่าผมต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่งและผมก็รู้ว่าบางทีคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นก็ไม่ได้ช่วยให้ผมประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นักแต่ทีนี้พอถึงช่วงหนึ่งที่ผมจะเริ่มไม่ฟังพวกเขาผมเริ่มรู้สึกผิดแต่อีกใจหนึ่งก็บอกว่าผมต้องเด็ดขาดกว่านี้ผมต้องกล้าหาญกว่านี้ผมจะสับสนในตัวเองมากเลยครับในช่วงเวลานั้นและที่สำคัญคือคนส่วนใหญ่จะต้องตกอยู่ในช่วงนี้ครั้งใดครั้งหนึ่งคุณผู้ฟังเองก็น่าจะเคยเจอช่วงนี้ครับรู้สึกว่าลังเลไม่กล้าทำอะไรทบทวนตัวเองแล้วคุณชินหนิงชูเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับคนที่อยู่ในระยะที่2จะจมอยู่กับการค้นพบศัตรูใหม่จำนวนมากภายในตัวของเขาเองเพราะเขาเริ่มต้นที่จะใช้หน้าหนาใจดำแต่ก็พบว่ามันมีความรู้สึกแย่ๆเกิดขึ้นเขาจะเจอทั้งความโลภความโกรธความสงสัยในตัวเองเจอข้อจำกัดหรืออะไรก็ตามแต่เขาจะค้นพบว่าจิตใจของเขานั้นเป็นรากของความสูงส่งและความต่ำต้อยในช่วงเวลาเดียวกันในขั้นนี้ถึงแม้ว่าเขาจะดูขาดระเบียบและความเด็ดขาดเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังสับสนแต่มันเป็นสัญญาณที่ดีที่กำลังบอกว่าบุคคลคนนั้นกำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงในตัวเองครับผมจะสรุปให้คุณผู้ฟังเข้าใจก็คือหากคุณรู้แล้วว่าปรัชญาหน้าหนาใจดำคือสิ่งที่จำเป็นคุณไม่อยากเอาไปใช้กับระยะที่1เพราะมันดูดิบเถื่อนมากแต่พอคุณจะใช้จริงคุณก็เริ่มสงสัยในตัวเองหากคุณเริ่มรู้สึกแบบนั้นนั่นหมายความว่าคุณกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่ระยะที่3ครับมันคือนักรบครับระยะนี้คือหน้าหนาใจดำที่คุณควรสร้างให้มันเกิดขึ้นมากที่สุดเพราะมันคือสิ่งที่กำหนดได้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่หนังสือเล่มนี้อธิบายไว้แบบนี้ครับในระยะที่3มันคือพื้นที่ที่มาบรรจบกันของความสูงส่งและความโหดเหี้ยมต่อไปนี้จะเป็นคุณสมบัติของนักรบเมื่อคุณมีทัศนคติแบบนักรบคุณจะมีความสงบนิ่งและการวางเฉยคุณจะมองเห็นว่าชีวิตเป็นศึกที่ต้องต่อสู้บางครั้งมันอาจจะไม่มีทางออกชัยชนะจึงเป็นเป้าหมายเดียวของนักรบคุณผู้ฟังลองคิดถึงทัศนคติของนักรบครับคุณไปรบถ้าคุณไม่ฆ่าคุณก็ถูกฆ่าถ้าคุณเลือกที่จะไม่ฆ่าคู่ต่อสู้คนในกองทัพก็จะเดือดร้อนฉะนั้นคุณต้องฆ่าคนนี่คือนักรบครับมันคือหน้าหนาใจดำที่แสดงออกมาได้ชัดเจนมากคุณต้องมีหน้าหนาที่ว่าคุณจะต้องฆ่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและคุณก็ต้องใจดำมากพอที่จะเอาหอกที่คุณมีทิ่มแทงไปที่ศัตรูเพราะถ้าคุณไม่ทำทุกคนจะตายกันหมดและแน่นอนครับหากผมถามคำถามง่ายๆเลยนักรบต้องฆ่าคนหรือไม่ต้องทำครับต้องทำแต่ถ้าถามอีกคำถามหนึ่งแล้วนักรบต้องฆ่าชาวบ้านหรือไม่ไม่ต้องครับไม่ต้องก็ได้เห็นไหมครับถึงแม้นักรบธรรมะของเขาจะเป็นการฆ่าคนแต่เขาก็รู้ว่าเมื่อไหร่ควรฆ่าเมื่อไหร่ควรปล่อยนี่แหละครับคือหน้าหนาใจดำระยะที่3มันคือบุคคลหรือตัวตนที่รู้ว่าควรใช้หน้าหนาใจดำอย่างไรเมื่อไหร่สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณใช้หน้าหนาใจดำระยะที่3ได้ก็คือคุณเผชิญหน้ากับศัตรูภายในอย่างกล้าหาญคุณสามารถถอยห่างจากความรู้สึกลังเลและหวาดกลัวนี่คือพลังแห่งการสงบนิ่งและการวางเฉยทำให้นักรบสามารถเผชิญกับความท้าทายของชีวิตด้วยความสงบและสง่างามพอถึงตรงนี้ครับผมได้อธิบายภาพรวมของหน้าหนาใจดำและผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะเข้าใจระดับหนึ่งแล้วมันคือวิถีทางตามธรรมชาติก็ว่าได้ครับมันคือความจริงหน้าหนาใจดำอยู่ในตัวพวกเราหมดเลยไม่ว่าเราจะยอมรับไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่แต่มันคือความจริงครับอันนี้และต่อจากนี้จะเป็นบทที่ขยายความหน้าหนาใจดำเราจะต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างสำหรับการเผชิญหน้าคุณชินหนิงชูเขาได้เขียนไว้ดีมากเลยครับแต่ผมจะสรุปบทเรียนสำคัญต่อจากนี้ให้
จะเป็น11หลักการครับ principle สำหรับการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะสร้างหน้าหนาใจดำให้เป็นระยะที่3ข้อที่1คุณต้องทำลายข้อจำกัดภาพภายในและมาตรฐานภายนอกครับผมจะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นวัยเด็กนะครับตอนวัยเด็กพวกเราส่วนใหญ่จะได้รับการสอนมาว่าการได้ยอมรับจากผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดีต้องทำให้ผู้ใหญ่รักให้คนอื่นพอใจคำถามก็คือมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่มันถูกต้องส่วนหนึ่งครับแต่อะไรที่มันมากเกินไปย่อมมีผลเสียการใช้ชีวิตเพื่อได้รับการยอมรับจากผู้อื่นตลอดเวลาคุณจะได้รับผลเสียเต็มๆข้อที่1คุณจะสูญเสียความเชื่อมั่นเพราะคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้อื่นมันจะประเดประดังเข้ามา 2. คุณจะลังเลในทุกการกระทำของตัวเองว่ามีใครตัดสินเราอยู่หรือแอบมองดูเราอยู่หรือเปล่าบางทีแค่กับดัก2ข้อนี้ก็เพียงพอแล้วครับที่จะกำหนดความล้มเหลวในชีวิตดังนั้นแล้วคุณธรรมที่เต็มไปด้วยความเสียสละแต่ที่จริงแล้วมันเป็นพฤติกรรมที่เสแสร้งและมีนัยแอบแฝงคุณต้องรู้เท่าทันบางการกระทำคุณไม่จำเป็นต้องฟังคำวิพากษ์วิจารณ์บางครั้งคุณก็อาจจะต้องฟังคำตัดสินจากผู้อื่นบ้างตรงนี้คุณจะต้องแยกแยะด้วยตัวเองหลักการที่2ครับค้นหาความเชื่อมั่นในตัวของคุณเองหลักการข้อที่2จะทำให้คุณเอาชนะข้อที่แล้วได้ก็คือการแสวงหาการยอมรับมากเกินไปเราอาจจะเคยได้รับการสอนว่าถ้ามีคนตบหน้าเราก็ต้องหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้ด้วยถามว่ามันเป็นวิธีที่ดีหรือเปล่าดีแค่บางครั้งครับแต่ในบางครั้งมันก็อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีมันมีเวลาที่คุณจะต้องยอมโดนตบหรืออดทนและมันก็มีวางเวลาที่คุณจะต้องตบคืนถึง2ครั้งตรงนี้แหละครับเขาเขียนไว้แบบนี้เลยคุณจะต้องตบคนอื่นคืนบ้างเพื่อที่คุณจะไม่โดนตบอีกถ้ามีคนตบหน้าคุณก็อาจจะหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้ด้วยเหตุผลบางอย่างบางทีคุณอาจจะเลือกเส้นทางแห่งการยอมจำนนหรือคุณอาจจะเลือกเส้นทางแห่งการเอาคืนยังจำนิทานเรื่องหานซินที่ผมได้เล่าไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับหานซินยอมโดนตบก่อนเพราะรู้ว่าตบคืนไปก็ไม่คุ้มเสียเวลายอมโดนตบไปเถอะอะไรประมาณนั้นครับดังนั้นผู้ใช้หน้าหนาใจดำเข้าใจดีว่าการตบกลับก็ไม่ได้ทำให้เขากลายเป็นคนไม่ดีหากเขามีเหตุผลที่ถูกต้องมันอาจจะหมายความว่าคุณกำลังเป็นผู้สร้างสันติในการลงโทษคนที่มีพฤติกรรมรุนแรงด้วยซ้ำหลักการข้อที่3หลักการข้อนี้ลึกซึ้งมากครับความลึกลับภายในระหว่างต้นโอ๊กและต้นหญ้าต้นโอ๊กเปรียบเสมือนธรรมชาติที่แข็งแกร่งครับต้นหญ้าเปรียบเสมือนธรรมชาติที่อ่อนไหวปรับตัวไม่ยึดติดมีความยืดหยุ่นมันคือความสมดุลโลกนี้ประกอบไปด้วยความสมดุลอันละเอียดอ่อนของพลังทั้งสองฝั่งที่ตรงข้ามกันปรัชญาเอเชียเราจะเรียกมันว่าหยินหยางครับหยินก็คือผมไม่แน่ใจว่าสีขาวหรือสีดำแต่มันจะเป็นลูกกลมๆที่มีสีขาวและสีดำสมดุลกันมากทุกสรรพสิ่งล้วนประกอบไปด้วยพลังสองฝั่งนี้ดังนั้นสิ่งที่ตรงข้ามกันไม่ใช่สองสิ่งที่สร้างความสมดุลให้แก่กันแต่มันเป็น2ด้านของสิ่งเดียวกันความมืดอยู่ไม่ได้หากปราศจากความสว่างความดีอยู่ไม่ได้หากปราศจากความชั่วความรุนแรงอยู่ไม่ได้หากขาดสันติในข้อนี้ครับสิ่งที่เขาต้องการจะบอกกับเราเลยก็คือทุกอย่างจะต้องมีสมดุลการบริหารชีวิตการบริหารธุรกิจการบริหารความสำเร็จคือการบริหารความสมดุลครับนี่เป็นอีกปรัชญาหนึ่งที่ผมได้ค้นพบในช่วงหลังมานี้ทุกอย่างคือการจัดสมดุลชีวิตที่ประสบความสำเร็จหากคุณโยกไปทางฝั่งการทำงานอย่างเดียวแล้วไม่เคยโยกมาฝั่งชีวิตเลยมันก็ไม่สมดุลพอมันไม่สมดุลชีวิตก็จะพังในทันทีต่อให้คุณจะได้เงินมาขนาดไหนคุณก็จะรู้สึกไม่พึงพอใจหรือแม้แต่ในการวางตัวในแต่ละสถานการณ์หากอ่อนเกินไปก็จะถูกกดก็จะถูกดูถูกว่าเป็นคนอ่อนแอไม่เด็ดขาดแต่ถ้าหากแข็งเกินไปก็จะดูเป็นคนหยิ่งทะนงแข็งกระด้างมุทะลุไม่ค่อยมีใครอยากคบหาเห็นไหมครับมันคือเรื่องของการจัดสมดุลผมชอบส่วนหนึ่งที่คุณชินหนิงชูยกตัวอย่างมามากเลยเป็นตัวอย่างหนึ่งจาก36กลยุทธ์การทำสงครามครับเป็นวรรณกรรมคลาสสิกผมเองก็มีโอกาสได้อ่าน36กลยุทธ์นี้จะมีอยู่กลยุทธ์หนึ่งที่ว่าจงแกล้งทำเป็นหมูเพื่อที่จะได้กินเสือชื่อกลยุทธ์ในภาษาไทยก็คือแซงทำบอแต่ไม่ได้บ้าครับแต่ผมจะอธิบายให้ฟังก็คือเมื่อนักล่าสัตว์ชาวเอเชียพร้อมที่จะล่าเสือวิธีการของเขาก็คือทำตัวเองให้เป็นเหยื่อของเสือจะได้เข้ามาใกล้ๆแล้วจะได้ยิงทันทีคนที่เป็นนักล่าเขาก็จะแต่งตัวเป็นหมูและรออยู่ในป่าครับเสือจะเข้ามาใกล้โดยคิดว่าหมูตัวนี้จะต้องเป็นอาหารอันโอชะแน่ๆทีนี้ครับเมื่อเสือเข้ามาใกล้จนนักล่ายิงได้แบบหวังผลเลยก็จะไม่รอช้า
one shot one kill ครับเสือก็จะกลายเป็นอาหารอันโอชะของเจ้าหมูตัวนั้นในทันทีและคุณผู้ฟังครับความยิ่งใหญ่ในการล่าเสือนี้คืออะไรรู้ไหมครับวีรบุรุษไม่ได้ถูกตัดสินจากความสามารถในการยิงปืนหรือล่าสัตว์แต่เกิดจากความแข็งแกร่งและความสามารถในการอดทนต่อความอับอายที่จะต้องเป็นหมูครับผมว่าปรัชญานี้ลึกซึ้งมากเขาไม่ได้ชื่นชมที่ว่าคุณยิงแม่นหรือล่าเสือเก่งแต่เขาชื่นชมที่ว่าคุณยอมทำให้ตัวเองเป็นหมูเพื่อที่จะล่อเสือเข้ามาได้แสดงว่าจิตวิญญาณของคุณจะต้องแข็งแกร่งระดับหนึ่งเลยฉะนั้นสำหรับปรัชญานี้ครับในบางครั้งคุณอาจต้องอดทนต่อความอับอายขายหน้าที่คนอื่นต้องการหยิบยื่นให้หรือบางทีคุณอาจจำเป็นต้องยอมแลกผลประโยชน์ระยะสั้นเพื่อผลประโยชน์ที่มันยิ่งใหญ่กว่าและอีกฝ่ายมองไม่เห็นคนที่สามารถทำเช่นนี้ได้อีกไม่นานเขาจะต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่โดยไม่มีข้อแม้ใดๆต่อไปครับหลักการที่4จงเข้าใจตัวเองในการเข้าถึงสภาวะหน้าหนาใจดำครับคุณต้องเข้าใจตัวเองแน่นอนต้องรู้จักความสำเร็จของตัวเองรู้จักตัวตนของตัวเองรู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้หน้าหนาใจดำเมื่อไหร่ไม่ควรใช้การเข้าใจตัวเองจะเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคุณชินหนิงชูครับเขาบอกไว้แบบนี้ครับคนที่มีความพิเศษคนที่มีความสำเร็จที่ต้องการจะไม่สนใจสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับพวกเขามากนักหน้าหนาใจดำดูเหมือนจะเกิดขึ้นกับพวกเขาโดยธรรมชาติด้วยซ้ำคนเหล่านั้นจะได้สิ่งที่พวกเขาต้องการมาอย่างง่ายดายเพราะพวกเขาไม่ยึดติดครับพวกเขาไม่ยึดติดกับความคิดเห็นของผู้อื่นและปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่ถูกปลูกฝังมาให้ได้รับผลกระทบจากความคิดเห็นของคนอื่นมากจนเกินไปนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองวิเคราะห์และลองเรียนรู้ตรงนี้นะครับคุณสามารถเรียนรู้สิ่งที่มีค่าจากผู้คนที่ไม่สนใจผู้อื่นเหล่านี้ได้เพราะการไม่สนใจความคิดเห็นของผู้อื่นจะทำให้คุณมุ่งความสนใจไปยังการบรรลุเป้าหมายและจะทำได้โดยการเข้าใจตัวเองและเข้าใจการกระทำอย่างท่องแท้ด้วยการเข้าใจตัวเองบางทีพูดเหมือนง่ายใช่ไหมครับแต่สำหรับบางคนมันเป็นอะไรที่ทำยากมากแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เข้าใจตัวเองอยู่หรือเปล่าผมจะอธิบายให้คุณผู้ฟังแบบนี้ก็คือการเข้าใจตัวเองคนที่จะเข้าใจได้ก็คือตัวเราใช่ไหมครับเป็นคนอื่นไม่ได้เลยเสียงของการเข้าใจตัวเองมันมักจะมาจากสัญชาตญาณคุณอาจจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ว่าทำไมสถานการณ์นี้คุณรู้สึกแบบนี้ทำไมในช่วงเวลานี้คุณรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้องและคนอื่นทำสิ่งที่ขัดแย้งกับความรู้สึกของคุณหมดเลยคุณอาจจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้แต่ถ้าคุณรู้สึกแล้วว่าคุณรู้สึกไม่ดีคุณรู้สึกไม่พอใจคุณรู้สึกว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนั่นแหละครับหากคุณฟังเสียงนั้นคุณจะรู้ต่อว่าคุณต้องทำอะไรและพอคุณทำในสิ่งที่มันตรงกับสัญชาตญาณของตัวเองนั่นแหละครับคือการเริ่มเข้าใจตัวเองแล้วผมก็จะย้อนกลับไปถึงนิยามความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ฟังยังจำได้ไหมครับความสำเร็จคือการมีชีวิตด้วยความเข้าใจและเดินตามเส้นทางของตนคุณจะต้องเข้าใจตัวเองและหลังจากนั้นคุณก็จะรู้ว่าเส้นทางที่คุณจะเดินเพื่อความสำเร็จคืออะไรหลักการที่5ทำลายพันธนาการแห่งความกลัวให้ได้การประสบความสำเร็จและความกลัวความล้มเหลวนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ครับเขาบอกไว้แบบนี้ครับความล้มเหลวเป็นสิ่งที่เรากลัวอยู่แล้วครับแต่คุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าว่ามันมีโรคการกลัวประสบความสำเร็จด้วยอย่างไรเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายความกลัวการประสบความสำเร็จมีพลังมากกว่าความกลัวความล้มเหลวเสียอีกนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณมักจะเจอคนที่ล้มเหลวมากกว่าคนที่สำเร็จเราทุกคนถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวอยู่ในระดับหนึ่งครับความกลัวที่จะก้าวหน้าความกลัวที่จะล้มลงหากคุณอยากประสบความสำเร็จคุณก็จะใช้ชีวิตแบบเดิมๆไม่ได้คุณก็จะต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างพอคุณต้องเปลี่ยนแปลงคุณก็อาจจะกลัวเพราะถ้าคุณผู้ฟังไปถามเป้าหมายคนส่วนใหญ่ก็จะหนีไม่พ้นเขาอยากรวยอยากมีชื่อเสียงอยากทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ส่วนใหญ่แล้วมันมาแค่ความคิดการกระทำมันไม่ได้มาด้วยตรงนี้แหละครับเขาบอกไว้ว่าเพราะจริงๆแล้วพวกเขากำลังกลัวสิ่งที่เราคิดว่าเราต้องการมันจะต้องแลกมาด้วยการทิ้งชีวิตที่คุ้นเคยของเขาไว้เบื้องหลังและก้าวเข้าไปยังพื้นที่ที่เขาไม่รู้จักฉะนั้นการกลัวความล้มเหลวกับการกลัวความสำเร็จแทบจะเป็นสิ่งเดียวกันครับแต่ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาแค่กลัวที่จะประสบความสำเร็จเพราะความสำเร็จมันมีภาษีที่ต้องจ่ายคุณอาจจะต้องทำงานหนักคุณจะต้องทิ้งวิถีชีวิตเดิมๆคุณอาจจะต้องทิ้งความสัมพันธ์เดิมๆไปแค่ฟังก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมครับแต่นั่นคือสิ่งที่คุณต้องจ่ายและคุณต้องจ่ายด้วยถ้าต้องการสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จเพราะถ้าคุณไม่จ่ายสิ่งที่คุณมีอยู่อาจจะถูกขโมยไปก็ได้วันใดวันหนึ่งตรงนี้ผมจะอ่านอีกประโยคนึงนะครับความสำเร็จ
ยังต้องการความกล้าเสี่ยงที่จะได้รับความไม่พอใจจากผู้อื่นด้วยความคิดที่เป็นอิสระความคิดใหม่ๆและความพยายามเกินขอบเขตหลายครั้งคุณมักจะได้รับความไม่พอใจจากผู้อื่นตั้งแต่ความไม่เชื่อการดูถูกการถูกเยาะเย้ยไปจนถึงการแสดงออกอย่างรุนแรงคุณจึงต้องยืนหยัดคุณต้องยืนหยัดไม่ว่าคุณจะกลัวหรือไม่มีใครสนไม่ว่าคุณจะเจ็บปวดขนาดไหนไม่มีใครสนคุณแค่ต้องยืนหยัดเท่านั้นเลยครับต่อไปเป็นหลักการข้อที่6เข้าใจธรรมชาติของภาพลวงและความเป็นจริงในชีวิตมีอาจารย์ท่านหนึ่งเคยบอกเอาไว้ครับถ้าเธอไม่ชอบโลกที่เธอมองเห็นก็แค่เปลี่ยนค่าสายตาแว่นของเธอซะแว่นในที่นั้นคืออะไรรู้ไหมครับทัศนคติหากคุณไม่ชอบโลกที่คุณอยู่บางทีโลกอาจจะไม่ได้มีอะไรดีหรือไม่ดีแต่ที่ไม่ดีคือทัศนคติครับอันนี้เป็นอีกความจริงหนึ่งคนสองคนเจอสถานการณ์เดียวกันแต่ตอบสนองแตกต่างกันเหตุผลเป็นเพราะเลนส์แว่นแห่งทัศนคตินั่นเองมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับโลกใบนี้ไม่มีอะไรผิดปกตินอกจากการมองเห็นของเราหลักการข้อที่7จงรู้ความแตกต่างระหว่างความดีงามและความหลงตัวเองครับในข้อนี้ผมมีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังแล้วผมอยากให้คุณผู้ฟังลองตัดสินผลลัพธ์ด้วยตัวเองนะครับกาลครั้งหนึ่งมีนักบวชคนหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ตรงข้ามของถนนการนั่งสมาธิของเขาถูกขัดจังหวะโดยชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังวิ่งเข้ามาครับชายคนนั้นวิ่งเข้ามาแล้วก็ตะโกนบอกนักบวชคนนั้นเลยว่าท่านช่วยเราด้วยสิชายคนหนึ่งมากล่าวหาข้าอย่างผิดๆว่าข้าขโมยของชายเหล่านั้นกำลังไล่ตามข้าพร้อมกับฝูงชนจำนวนมากถ้าพวกเขาจับข้าได้พวกเขาจะต้องตัดมือของข้าทิ้งแน่ๆนักบวชได้ยินดังนั้นครับก็เลยสังเกตชายคนนี้ดูด้วยความที่นักบวชเป็นคนที่มีเซนส์แล้วก็สังเกตคนเก่งครับก็รู้เลยว่าชายคนนี้พูดความจริงชายคนนี้ไม่ได้ขโมยของนักบวชคนนั้นก็เลยพยักหน้าแล้วก็บอกว่าโอเคข้าเข้าใจและรู้แล้วชายหนุ่มก็เลยเลือกที่จะปีนต้นไม้ที่อยู่ข้างๆนักบวชครับแล้วก็ขอร้องนักบวชว่าได้โปรดเถิดท่านอย่าบอกพวกเขาว่าข้าซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้นี้นักบวชมองด้วยสายตาอันชัดเจนครับและเวลาก็ผ่านไปครู่หนึ่งชาวบ้านที่ไล่ล่าชายคนนั้นก็เดินมาหาแล้วก็ถามว่าท่านนักบวชท่านเห็นชายหนุ่มวิ่งผ่านมาทางนี้หรือเปล่าปัญหาเกิดขึ้นเลยครับนักบวชคนนี้สะดุ้งครับเพราะอะไรครับนักบวชคนนี้เคยปฏิญาณตนว่าจะพูดความจริงเสมอผลลัพธ์ก็คือนักบวชชี้ไปที่ต้นไม้หลังจากนั้นชายคนนั้นก็ถูกตัดมือเป็นที่เรียบร้อยเพราะนักบวชบอกที่ซ่อนให้กับชาวบ้านนั่นเองตรงนี้ครับนักบวชไม่อยากทรยศเด็กหนุ่มผู้บริสุทธิ์เลยแต่คำปฏิญาณนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์สำหรับเขามากเขาจึงชี้ขึ้นไปทางต้นไม้ชาวบ้านก็เลยได้ลากชายหนุ่มมาลงโทษนั่นเองทีนี้ผมจะถามคุณผู้ฟังก่อนคุณผู้ฟังคิดว่าสิ่งที่นักบวชคนนี้ทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ครับนักบวชคนนี้รู้อยู่แก่ใจว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ขโมยของแต่เขาก็จำเป็นที่จะต้องรักษาคำปฏิญาณของเขาด้วยการบอกความจริงเรามาดูผลลัพธ์ของนิทานเรื่องนี้กันเมื่อเวลาผ่านไปนักบวชคนนั้นก็เสียชีวิตครับนักบวชเสียชีวิตและยืนอยู่ต่อหน้าผู้พิพากษานักบวชถูกลงโทษในสิ่งที่เขาทำกับชายหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายครับผู้พิพากษาบอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำคือบาปกรรมที่หนักหนามากนักบวชก็งงครับแต่ท่านครับตัวข้าได้ปฏิญาณตนด้วยคำอันศักดิ์สิทธิ์ว่าข้าจะพูดแต่ความจริงข้าจึงต้องทำเช่นนั้นแล้วสิ่งที่ข้าทำมันผิดอันใดผู้พิพากษาก็ตอบกลับในวันนั้นเจ้าไม่ได้ทำสิ่งที่ถูกต้องเจ้ารักความหลงตัวเองมากกว่าความดีงามเจ้าส่งชายผู้บริสุทธิ์ไปยังผู้ที่ทำร้ายเขาไม่ใช่เพราะเห็นแก่ความดีงามแต่เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของตัวเจ้าเองในฐานะผู้ทรงคุณธรรมต่างหากฉะนั้นเจ้าไม่ใช่คนดีเจ้าแค่หลงตัวเองเจ้าแค่หลงเชื่อว่าคุณธรรมจอมปลอมสำคัญกว่าความดีงามนี่คือจุดจบของนิทานเรื่องนี้ครับและนักบวชคนนั้นก็ถูกลงโทษไปตามระเบียบผมว่านิทานเรื่องนี้เป็นอะไรที่สะท้อนแง่มุมในหลายด้านมากบางทีคุณอาจจะต้องทำในสิ่งที่มันขัดกับค่านิยมหรือคุณธรรมของตัวเองบ้างเพราะบางทีสิ่งที่คุณเลือกนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องกว่าจริงอยู่ครับการรักษาคำพูดเป็นอะไรที่สำคัญแต่ถ้าบางครั้งมันถึงช่วงเวลาที่จำเป็นจะต้องทำสิ่งที่มันขัดกับคำสัญญาและคุณรู้ได้ว่าการทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแน่ๆคุณก็อาจจะต้องเลือกทางนั้นคุณอาจจะต้องเลือกวางคุณธรรมของตัวเองไว้ก่อนแล้วทำสิ่งที่มันดีงามมากกว่านี่คือสิ่งที่นิทานเรื่องนี้สอนให้ผมได้รับรู้ครับผมเองก็อยากเห็นความคิดเห็นของคุณผู้ฟังสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ
ต่อไปเป็นหลักการข้อที่ 8 จงเอาชนะความกลัวตรงตัวครับความกลัวเป็นอารมณ์ที่มีการทำลายล้างมากที่สุดความกลัวส่งผลกระทบต่อจิตใจมนุษย์เช่นเดียวกับยาพิษ1 หยดในบ่อน้ำพุความกลัวสวมหน้ากากอันหลากหลายและเข้ามาในหลากหลายรูปแบบจริงอยู่ครับความกลัวไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่มีแต่ด้านลบเพราะถ้าเราไม่มีความกลัวเราอาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็ได้เราอาจจะออกไปเดินเล่นกลางทุ่งหญ้าสวานาตอนที่ยังเป็นโฮโมเซเปียนส์แล้วก็ถูกสัตว์ร้ายกินเหตุเพราะไม่กลัวนั่นเองความกลัวมีประโยชน์ครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าหลายครั้งความกลัวมันก็เป็นโทษกับเราและมันเป็นโทษหนักด้วยคุณชินหนิงชูเขาบอกว่ามันจะมีองค์ประกอบ6อย่างในการจัดการกับความกลัว 1. ประโยชน์ของความกลัวครับเราพูดถึงตรงนี้กันก่อนมีคำกล่าวจีนหนึ่งครับหมวกคือสิ่งที่ดีรองเท้าคือสิ่งที่ดีแต่หากท่านสวมหมวกลงบนเท้าและสวมรองเท้าบนศีรษะทั้งสองสิ่งจะไร้ประโยชน์ครับแล้วมันอาจจะเป็นภาระด้วยฉะนั้นความกลัวไม่จำเป็นต้องอันตรายเป็นเพราะความกลัวเราจึงเรียนรู้ที่จะเคารพกฎของธรรมชาติเราไม่กระโดดเข้าไปในกองไฟที่ลุกโชนอย่างโง่เขลาเราไม่ปล่อยให้ตัวเองจมน้ำตายในมหาสมุทรหากว่ายน้ำไม่เป็นก็เพราะเรามีความกลัวเราไม่กระโดดลงจากเครื่องบินโดยปราศจากการฝึกอบรมและอุปกรณ์ก็เป็นเพราะความกลัวฉะนั้นอย่าได้กลัวความกลัวขอให้ใช้หน้าหนาใจดำเพื่อปกป้องและป้องกันคุณจากภาพลวงตาของพยันตรายข้อที่ 2 ดวงตาแห่งความกลัวในการเอาชนะความกลัวคุณต้องหาความกล้าหาญและความตั้งใจที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวให้ได้ครับความกลัวจะไม่น่ากลัวเมื่อคุณจ้องเข้าไปในดวงตาของมันครับความกลัวจะไม่น่ากลัวเมื่อคุณกล้าที่จะกล้าหาญคุณผู้ฟังน่าจะยังจำภาพยนตร์เรื่อง It ได้ที่เด็กๆเริ่มตะโกนด่าเจ้าตัวตลกที่มันดูน่ากลัวมากเลยแต่พอตัวตลกเริ่มรับรู้ว่าเด็กๆไม่กลัวตัวตลกตัวนั้นก็ไร้พิษสงไม่สามารถทำอะไรเด็กๆได้ภาพยนตร์เรื่องนี้สะท้อนความจริงของความกลัวได้ชัดเจนมากครับชื่นชมเลยข้อที่ 3 ความแปลกแยกคือความกลัวเมื่อใดที่คุณแปลกแยกออกจากจิตวิญญาณของตัวเองคุณจะกลัวครับโดยเฉพาะเมื่อคุณต้องทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่หรืออะไรที่มันท้าทายหากคุณไม่เข้าใจตัวเองหากคุณไม่ฟังเสียงของตัวเองคุณจะเจอความหวาดกลัวเข้ามาเล่นงาน 4. ถอยออกจากความกลัวให้ได้หากคุณไม่กังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์ของสถานการณ์คุณก็จะไม่กลัวเมื่อใดก็ตามที่คุณยึดติดกับความคาดหวังความวิตกกังวลและความกลัวจะเข้ามาครอบงำและผลลัพธ์มันก็มักจะเป็นสิ่งที่คุณจินตนาการข้อที่ 5 เพิกเฉยให้เป็นความกลัวไม่ได้เกิดจากความเป็นไปได้ที่แท้จริงแต่มันเป็นสภาวะของความไม่สบายใจทางอารมณ์ผมชอบคำหนึ่งที่คุณมาร์ค ทเวนเขาได้เคยกล่าวเอาไว้ก็คือตัวผมนั้นเป็นชายแก่และมีปัญหามากมายแต่ส่วนใหญ่แล้วปัญหามันไม่เคยเกิดขึ้นเลยอย่าให้ความสำคัญกับความกลัวมากจนเกินไปครับแขกที่ถูกละเลยมักจะจากไปเองโดยไม่บอกลาข้อที่ 6 ทำในสิ่งที่คุณต้องทำถึงแม้ว่าคุณจะกลัวอันนี้ตรงตัวครับระหว่างการเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆในแต่ละวันบางครั้งการตัดสินใจที่ยากก็จะเข้ามาหาถึงอย่างไรก็ตามหากคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็ขอให้ทำอย่าได้กลัวหลักการข้อที่ 9การเดินทางก้าวข้ามการหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดและการแสวงหาความสุขคือเรื่องโกหกหากให้ผมพูดง่ายๆเลยก็คือหากคุณมีความต้องการที่จะหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดคุณจะยิ่งเจอความเจ็บปวดยิ่งคุณต้องการแสวงหาความสุขคุณจะยิ่งไม่เจอนี่คือความจริงครับเขาบอกไว้แบบนี้เลยภายใต้ความกลัวความสำเร็จและความล้มเหลวคือความกลัวความเจ็บปวดปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่กระตุ้นการกระทำของมนุษย์คือความปรารถนาที่จะหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดและทำในสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขแต่หากดูย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วครับการแสวงหาความสุขและหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดแบบมืดบอดทำให้มนุษย์ทำร้ายตัวเองครับยิ่งมนุษย์แสวงหาความสุขแบบผิวเผินมากเท่าไหร่ความโลภมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นอีโก้อัตตาจะยิ่งพุ่งสูงขึ้นเรากำลังแสวงหาความสุขอย่างสุ่มสี่สุ่มห้านั่นแหละครับจะกลายเป็นกับดักในทันทีทันใดแต่ตรงกันข้ามเลยความสุขที่มันยั่งยืนความสุขที่มันเป็นแก่นจริงๆมันมักจะต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดหรือการลงทุนบางสิ่งบางอย่างอยากสุขภาพดีก็ต้องแลกมาด้วยการออกกำลังกายหากเลือกที่จะไปดูดไขมันนิสัยของการรักตัวเองมันก็จะไม่เกิดอีกหน่อยไขมันที่คุณดูดออกไปมันก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมซะอีกหากคุณอยากรวยคุณไปเล่นการพนันคุณอาจจะโชคดีรวยจริงก็ได้แต่คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณจะรักษาเงินที่คุณได้มาถ้าคุณไม่ได้มีนิสัยของการทำงานหนักดูแลความมั่นคงของตัวเองเป็นเงินที่มีอาจจะไปเพิ่มความโลภของเราอันนี้เราไม่มีทางรู้เลยแต่หลายครั้ง
กรณีศึกษาผลลัพธ์มันออกมาเป็นแบบนั้นครับเอาละครับผมเอามา9หลักการให้คุณผู้ฟังซึ่งเป็น9หลักการหลักๆเพราะแค่9หลักการนี้คุณผู้ฟังก็เข้าใจหน้าหนาใจดำมากขึ้นและผมเชื่อว่าหลายท่านเริ่มเห็นหน้าหนาใจดำในตัวเองแล้วหรือบางทีเราก็อาจจะเจอมาจากผู้อื่นผมยังสรุปไม่ถึงครึ่งเล่มเลยนะครับเอาจริงๆแล้วแต่เพียงบทเรียนเท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับที่จะฝึกฝนปรัชญานักรบในตัวของทุกท่านเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับและถ้าหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมเองก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ